ในวันที่ภาพรวมกำลังซื้อภาพประชาชนเผชิญแรงกดดันหน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้จัดสรรพื้นที่กับหุ้นค้าปลีกสินค้าจำเป็นราคาประหยัดที่มีความสามารถในการขยายสาขาปั๊มกำไรส่วนทางสภาวะมหาภาคไว้แล้วหรือยังคะ เป็นคำถามที่ท้าทายกระแสหลักมากนะครับ ใช่ค่ะ เพราะคือถ้าเรากางตัวเลขไตรมาส 2 และครึ่งแรกของปีของบริษัท MRDIY Holding ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ MRDIYTH ออกมาดูเนี่ยมันเหมือนเรากำลังดูตัวเลขของบริษัทที่อยู่ในคนละโลกกับสภาวะเศรษฐกิจมหาภาคตอนนี้เลยค่ะ ตัวเลขมันสะท้อนภาพความจริงของโครงสร้างเศรษฐกิจได้อย่างชัดเจนมากครับ คือรายได้รวมไตรมาส 2เขาทำได้ถึงระดับ 5,832.1 ล้านบาทนะคะท่ามกลางอุตสาหกรรมอื่นที่กำลังรัดเข็มขัดกันอย่างหนัก นี่ถือเป็นความขัดแย้งที่ทีมงานของเราต้องนำมาวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยค่ะ ใช่ครับ และสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าตัวเลขรายได้ก็คือตัวเลขกำไรสุทธิในไตรมาส 2 นี่แหละครับ มันทะยานขึ้นไปถึง 757.0 ล้านบาทเลยนะครับ ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่การประคองตัวแล้วนะคะ ถูกต้องครับ มันเป็นการเติบโตถึง19.4%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน หรือ YOY เลยครับ แถมยังโตเพิ่มขึ้น12.0%จากไตรมาสก่อนหน้าด้วย ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือกำไรสะสมครึ่งปีแรกของเขาพุ่งแตะ 1,435.3 ล้านบาทใช่ไหมคะ ครับผม เติบโต22.0% YOY เป็นการทำระดับสูงสุดใหม่ที่แข็งแกร่งมากครับ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ คือตรงนี้แหละที่ทีมงานคิดว่ามันค่อนข้างค้านกับความรู้สึกของคนทั่วไปมาก ในช่วงที่ผู้บริโภคจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายหนี้ครัวเรือนก็อยู่ในระดับสูง อะไรคือกลไกเชิงระบบที่ทำให้บริษัทนี้ดึงดูดเม็ดเงินได้มหาศาลขนาดนี้คะ ถ้ามองผิวเผินมันดูผิดปกติครับ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปในมิติของเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมมันคือกลไกที่เรียกว่า consumer down trading ครับ พฤติกรรมการลดระดับการใช้จ่ายใช่ไหมคะ ใช่ครับ คืออธิบายกลไกนี้ให้เห็นภาพก็คือ เมื่อรายได้ที่แท้จริงลดลง ผู้คนจะไม่หยุดการซื้อของใช้ในบ้านครับ เพราะมันจำเป็นต้องใช้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือสถานที่แล้วก็แบรนด์ที่พวกเขาเลือกซื้อครับ เข้าใจแล้วค่ะ แทนที่จะเดินเข้าห้างไปซื้อแบรนด์พรีเมียมก็เปลี่ยนเป้าหมายไปเลย ครับ เขาจะมองหาทางเลือกที่ให้ความคุ้มค่าหรือ value for money มากกว่า ซึ่งโมเดลของ MRDIY ก็ถูกวางโครงสร้างมารองรับกระแสเงินสดก้อนนี้โดยตรงครับ แปลว่าไม่ใช่คนมีกำลังซื้อมากขึ้น แต่เม็ดเงินจากตลาดระดับกลางหรือบน มันไหลลงมารวมกันที่ตลาดสินค้าเน้นความคุ้มค่าแทน แบบนี้เท่ากับว่าพฤติกรรมดาวเทรดดิ้งกลายเป็นลมหนุนไปเลยนะคะ ถูกต้องเลยครับ และตรรกะนี้ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีนะครับ มันสะท้อนผ่านสถิติปริมาณธุรกรรมหรือ transaction volume ในไตรมาส 2 ชัดเจนมาก ตัวเลขธุรกรรมสูงถึง 34.9 ล้านรายการเลยนะคะ ซึ่งเติบโตขึ้นร้อยละ 18.8 ลองนึกภาพตามนะครับ ไตรมาสเดียวมีคนเดินไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์เกือบ 35 ล้านครั้ง นี่คือปริมาณ foot traffic ที่มหาศาลมากสำหรับธุรกิจค้าปลีกครับ แต่จุดสังเกตที่ทีมงานพบว่าน่าสนใจมากคือ ราคาเฉลี่ยต่อบิลของเขาอยู่ที่เพียง100 กว่าบาทเองนะคะ ใช่ครับ บิลเล็กๆเนี่ยแหละครับประเด็นสำคัญ คือในมุมของการทำธุรกิจการที่ราคาต่อบิลต่ำขนาดนี้ มันหมายความว่าคุณต้องขายของชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะมากๆ เพื่อให้ได้กำไร 757 ล้านบาท มันไม่เหนื่อยเกินไปหรอคะ การบริหารจัดการหลังบ้านต้องซับซ้อนมากแน่ๆ เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ การที่บิลเฉลี่ย100 กว่าบาท ในมุมหนึ่งอาจจะดูเหนื่อยที่ต้องเน้นปริมาณ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือแบบกำแพงป้องกันทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับ เพราะบิลไม่แพงคนก็เลยตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ การตัดสินใจซื้อหรือ impulse buying มันเกิดง่าย ผู้บริโภคไม่ได้รู้สึกถึงภาระที่หนักเกินไป ในการหยิบของใส่ตะกร้า ธุรกิจก็เลยรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้ได้ แถมดึงลูกค้ากลุ่มใหม่ลงมาได้อีก เหมือนเป็นเครื่องผลิตกระแสเงินสดรายย่อยที่ทำงานตลอดเวลาเลยนะคะ พอวอลลุ่มมันมากพอ มันก็ไปหักล้างกับฟิกซ์คอสทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำกำไร ถูกต้องครับ ทีนี้การจะรองรับธุรกรรมเกือบ 35 ล้านรายการให้ได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพที่ครอบคลุมด้วย ซึ่งก็เชื่อมโยงไปสู่ประเด็นการขยายสาขานะคะ ในไตรมาสที่ 2 ทีมงานเราพบข้อเท็จจริงว่าเขาเร่งเปิดสาขาใหม่เพิ่มขึ้นอีกถึง 59 แห่งเลยค่ะ
ครับผม ดันให้เครือข่ายปัจจุบันทะลุ 1,248 แห่ง ครอบคลุมครบ 77 จังหวัดไปเรียบร้อยแล้ว สปีดระดับนี้ถือว่าดุดันมากนะคะ ทะลุ 1,200 สาขาไปแล้ว ดุดันและเร็วกว่ากำหนดการปกติมากครับ ถ้านับแค่ครึ่งปีแรก นี่คือการบรรลุเป้าหมายขยายสาขาทั้งปีไปแล้วกว่า60%เลยนะครับ โอ้โห โตเร็วกว่าเป้าไปเยอะเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าความเร็วคือยุทธศาสตร์การเลือกพื้นที่ครับ ตอนนี้เขาเน้นกลยุทธ์แบบ standalone หรือการตั้งสาขาเดี่ยวนอกห้างสรรพสินค้ามากขึ้น ซึ่งมันมีนัยสำคัญเชิงโครงสร้างต้นทุนอย่างมากครับ คือตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นจุดที่ทีมงานอยากตั้งคำถามเชิงลึก ปกติการเร่งขยายสาขาจำนวนมากในเวลาอันสั้น มักจะมาพร้อมกับอาการต้นทุนบวมน้ำใช่ไหมคะ ใช่ครับ ทั้งค่าเช่า ค่าเสื่อมราคา ค่าแรง ถึง52%ได้คะตัวเลขนี้มันท้าทายตรรกะปกติของวงการมากเลยนะคะ การรักษา gross profit margin ระดับ 52% ไว้ได้ ท่ามกลางสปีดการขยายตัวหนักๆแบบนี้ มันมาจากตรรกะเชิงระบบ 2 ประการที่ทำงานสอดประสานกันครับ มีกลไกอะไรอยู่เบื้องหลังบ้างคะ ประการแรกคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า merchandising mix ครับ เขาไม่ได้เอาสินค้าอะไรก็ได้มาวางขายเพียงเพราะมันราคาถูก แต่ใช้ Data คัดเลือกพอร์ตสินค้าที่มีอัตรากำไรสูงมาจัดวาง โดยเฉพาะสินค้าตราสินค้าของบริษัทหรือ private brand ใช่ไหมคะ ที่ปัจจุบันมีสัดส่วนยอดขายมากถึง45%ของยอดขายทั้งหมด ถูกต้องครับ การใช้ private brand มันคือการตัดคนกลางออกจากระบบนิเวศการค้าครับ พอไปสั่งผลิตกับโรงงานโดยตรง ส่วนต่างกำไรที่เคยตกอยู่กับคนกลาง ก็ย้ายกลับมาเป็นของบริษัททั้งหมด สินค้ากลุ่มนี้ก็เลยให้อัตรากำไรขั้นต้นสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญครับ ฟังดูสมเหตุสมผลค่ะ แต่ต่อให้เป็น private brand โรงงานผลิตก็ต้องเผชิญกับภาวะต้นทุนวัตถุดิบและค่าขนส่งที่ผันผวนอยู่ดี บริษัทใช้กลไกอะไรกดต้นทุนสั่งผลิตไม่ให้พุ่งขึ้นตามตลาดคะ นั่นนำไปสู่ตรรกะประการที่ 2 ครับ ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังที่แท้จริง นั่นคือการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain optimization ครับ มันเกี่ยวกับความได้เปรียบเชิงขนาดด้วยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เราต้องมองภาพที่ใหญ่ขึ้นว่า สาขาในไทยเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายระดับผู้มีภาคของกลุ่มบริษัทแม่ ที่มีสาขารวมกันมากกว่า 5,000 แห่งทั่วเอเชีย การมีเครือข่ายขนาดนี้มันทำให้เกิด economies of scale ในระดับโลกครับ ผู้ฟังหลายท่านอาจจะอยากเห็นภาพกลไกการทำงานจริงค่ะ ว่าการต่อรองด้วยปริมาณมหาศาลแบบนี้มันต่างจากร้านค้าปลีกทั่วไปยังไงคะ ลองเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ สมมุติร้านค้าปลีกท้องถิ่น ต้องการสั่งไม่กว่า100 ด้าม โรงงานก็คิดต้นทุนมาตรฐานตามสัดส่วน แต่บริษัทเขาสั่งทีละ10 ล้านด้าม เพื่อป้อน 5,000 สาขา ผ่านระบบจัดซื้อส่วนกลาง โอ้โห พอวอลลุ่มมหาศาลขนาดนี้อำนาจการต่อรองก็พลิกกลับมาอยู่ที่ผู้ซื้อเลยนะคะ ถูกต้องครับ โรงงานแทบจะต้องเปิดสายพานทั้งหมดเพื่อรองรับออเดอร์เดียว บริษัทก็เลยเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขราคาได้ การบริหารจัดการสินค้ากว่า 16,000 SKUs ผ่านระบบนี้ จึงเป็นการกดต้นทุนตั้งแต่ต้นน้ำครับ เข้าใจเลยค่ะ เป็นกรอบป้องกันอัตรากำไรที่แข็งแกร่งมาก คู่แข่งรายเล็กเรียนแบบไม่ได้เลยนะคะ เพราะไม่มีปริมาณสาขามากพอไปต่อรอง ใช่ครับ โครงข่ายโคลนส่งน้ำขนาดใหญ่นี้ควบคุมต้นทุนได้ยันปลายก๊อกเลยครับ เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปสำหรับนักลงทุนสายกลยุทธ์อย่างเรา ก็คือการนำข้อมูลมาประเมินมูลค่าใช่ไหมคะ จากรายงานประเมินมูลค่าพื้นฐานของสถาบันชั้นนำทั้ง FSS กรุงศรีบัวหลวงและทิสโก้เราพบว่าสถาบันเหล่านี้ให้กรอบราคาเป้าหมายเชิงมูลค่าพื้นฐานไว้ในระนาบ 10.00 ถึง 13.00 บาทต่อหุ้นค่ะ ครับผม การประเมินของสถาบันมันเป็นเหมือนเข็มทิศบอกศักยภาพ แต่ในโลกการลงทุนจริง มูลค่าพื้นฐานอย่างเดียวอาจใช้เวลาในการสะท้อนราคาครับ ตลาดต้องมองหาตัวเร่งปฏิกิริยาหรือ catalyst ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ และตัวเร่งที่สำคัญที่สุดในจังหวะนี้ คือการถูกนำเข้าคำนวณในดัชนีระดับท็อปครับ ทั้งเซ็ต50 เซ็ต100 เซ็ต WB รวมไปถึงดัชนีระดับสากลอย่าง MSCI Global Small Cap Index ด้วยครับ ทีมงานขอเป็นตัวแทนผู้ฟังตั้งข้อสงสัยตรงนี้นะคะ การเข้าไปอยู่ในดัชนีเซ็ต50 หรือ MSCI เนี่ยมันมีกลไกเชิงระบบอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้สถาบันการเงินให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากคะมันส่งผลกระทบต่อเม็ดเงินลงทุนโดยตรงเลยหรือเปล่า ส่งผลโดยตรงและรุนแรงมากครับ กลไกเบื้องหลังคือการทำงานของกองทุนประเภท Passive Fund ที่ไม่ได้ใช้ผู้จัดการกองทุนมาเลือกหุ้นทีละตัว
แต่พวกเขาถูกผูกมัดด้วยกฎเกณฑ์ที่ต้องซื้อหุ้นทุกตัวที่อยู่ในดัชนีตามสัดส่วน อ๋อ หมายความว่า เมื่อหุ้นสยายร่วงเข้าสู่ดัชนี มันก็เลยสร้างแรงดึงดูดเม็ดเงินฟันโฟลให้กองทุนสถาบันต้องเข้ามาสะสมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ ถูกต้อนรับ มันเป็นการสร้างฐานสภาวะคล่องที่หนาแน่น และสร้างเสถียรภาพให้โครงสร้างราคาหุ้นในระยะยาวด้วยครับ นอกจากนี้การอนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างการที่ 0.065 บาทต่อหุ้น ก็สะท้อนวินัยทางการเงินที่แข็งแกร่งมากด้วย ใช่ค่ะ มันยืนยันว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานแข็งแกร่งพอที่จะปันผลคืนให้ผู้ถือหุ้นได้ ทีนี้สำหรับนักลงทุนสายพื้นฐานที่มีวินัย และต้องการผสานเทคนิคอลผู้ฟังควรมีกรอบกลยุทธ์จัดสรรหน้าตักอย่างไร เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อความผันผวนคะ หลักการที่สำคัญที่สุดคือการประเมินโซนราคาที่ปลอดภัย และปราศจากอารมณ์ร่วงกับตลาดครับ ในเชิงเทคนิคอลเราต้องมองหาพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์ซึ่งอยู่ในขอบล่างของกรอบราคาที่ปลอดภัยโซนนี้คือ accumulation zone หรือพื้นที่สำหรับการทยอยสะสมอย่างใจเย็นครับ ในขณะเดียวกันก็ต้องกำหนดแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบน เพื่อเฝ้าระวังแรงขายด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เราไม่ได้ดูเพื่อหาจุดซื้อถูกที่สุด หรือขายแพงที่สุด แต่เพื่อตีเส้นอาณาเขตความปลอดภัย คุมความเสี่ยงของเงินต้นครับ นี่คือแก่นแท้ของการรักษาวินัยคุมส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety เลยนะคะ ถูกต้องครับ ต่อให้โครงสร้างแกร่งแค่ไหน ถ้าเรากระโดดไปไล่ราคาเกินมูลค่าพื้นฐาน ก็เท่ากับละทิ้ง margin of safety ไปโดยสิ้นเชิง วินัยที่ถูกต้องคือต้องอดทนรอคอยครับ เป็นมุมมองที่ช่วยดึงสติไม่ให้เราหลงไหลไปกับความผันผวนของตลาดได้ดีมากเลยค่ะ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันค่ะ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ หลังจากชำแหละงบการเงินไตรมาส 2 และการสยายสาขาทะลุ 1,200 แห่งของ MRDIY ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะขับเคลื่อนความปลอดภัยให้พอร์ตหลังจากนี้ คือสปีดการเปิดสาขาใหม่เข้าถึง 77 จังหวัด หรืออานิสงส์เม็ดเงินฟันโฟลจากการสยายร่วงเข้าสู่ดัชนีเซ็ต50 คะ คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยค่ะ แลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกวันนี้สวัสดี YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ